สวัสดีครับวันนี้เรามาคุยเจาะลึกเรื่องศิลปะกันอีกครั้งนะครับจากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยวันนี้เป็นคิวของภาพ Harlequin Seated ของ Pablo Picasso ครับวาดไว้ปี 1923ภาพดังเลยนะคะภาพนี้ใช่ครับดังมากแล้วข้อมูลที่เรามีก็จะพาเราไปสำรวจกันทั้งเรื่องความหมายบริบททางประวัติศาสตร์สัญลักษณ์ต่างๆแล้วก็เทคนิคด้วยคือสิ่งที่น่าสนใจมากๆตั้งแต่แรกเห็นเลยก็คือตัวละคร Harlequin นี่แหละครับตัวตลกหน้าเศร้าที่หลายคนก็มองว่าเป็นเหมือนตัวแทนของพิกัสโซเองใช่ค่ะโดยเฉพาะในช่วงนั้นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่1ที่เขาเริ่มเปลี่ยนแนวมาเป็น Neo Classical ครับผมโอเคงั้นเรามาค่อยๆแกะรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยดีกว่าถ้าพูดถึงปี 1923 นะครับมันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากจริงๆไม่ใช่แค่กับพิกัสโซแต่กับวงการศิลปะในยุโรปเลยคือสงครามโลกครั้งที่1มันเพิ่งจบไปไม่นานคนก็ยังรู้สึกโหยหาความสงบความมีระเบียบอะไรแบบนั้นใช่ค่ะมันเลยมีกระแสที่เรียกว่า return to order กลับไปหาความคลาสสิกมากขึ้นในงานศิลปะถูกต้องครับปิกัสโซเองก็เหมือนจะอยู่ในกระแสนั้นเหมือนกันจากที่เคยทำคิวบิซึมที่แบบรูปทรงแตกๆมองหลายมีมพร้อมกันค่ะที่เป็นเอกลักษณ์ของเขายุคก่อนหน้าใช่ครับเขาก็เปลี่ยนมาวาดอะไรที่มันดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นจับต้องได้ชัดเจนขึ้นและชีวิตส่วนตัวเขาช่วงนั้นก็ดูเหมือนจะสงบลงด้วยนะครับแบบว่าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมีครอบครัวลูกคนแรกก็เกิดช่วงนั้นแหละอาศัยอยู่ฝรั่งเศสก็เลยอาจจะเรียกได้ว่าเป็นช่วงพักความกบฏนิดนึงไหมคะก็น่าจะประมาณนั้นครับเลยน่าคิดว่าไอ้ตัวละครฮาร์เลควินเนี่ยมันไปเกี่ยวกับสภาวะจิตใจของเขาตอนนั้นยังไงใช่ค่ะแต่การเปลี่ยนแปลงนี้จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าเขาทิ้งตัวตนเดิมไปเลยนะคะคือต้องเข้าใจว่าปิกัสโซเนี่ยเขามีพื้นฐานการวาดแบบคลาสสิกที่แน่นมากๆอยู่แล้วพวกกายวิภาคสัดส่วนการสร้างมิติอะไรพวกเนี้ยอ๋อครับช่วง Neo Classical เนี่ยมันเหมือนเขาหยิบเอาทักษะเดิมที่เขามีอยู่แล้วกลับมาใช้แต่เอามาผสมกับมุมมองใหม่ๆของเขาสิ่งที่น่าสนใจมากๆตรงนี้คือเขาไม่ได้แค่กลับไปเรียนแบบสไตล์คลาสสิกเป๊ะๆนะคะครับแต่เขาใช้มันเพื่อจะสื่อสารอารมณ์ที่มันซับซ้อนขึ้นอย่างฮาร์เลควินในภาพนี้ก็เลยไม่ได้เป็นแค่ตัวละครตลกจากละครพื้นบ้านอิตาลี Commedia dell'arte ครับผมแต่มันมีความเป็นมนุษย์มากๆมีความรู้สึกข้างในที่ลึกซึ้งเหมือนเป็นการเอาเทคนิคเก่ามาเล่าเรื่องใหม่เรื่องเกี่ยวกับจิตใจคนเนี่ยแหละค่ะอ๋อเข้าใจเลยครับเหมือนยืมฟอร์มคลาสสิกมาเพื่อจะพูดเรื่องความรู้สึกที่มันร่วมสมัยขึ้นแล้วตัวสัญลักษณ์ของฮาร์เลควินเองก็น่าสนใจนะครับคือปกติตัวตลกมันต้องสร้างเสียงหัวเราะสร้างความบันเทิงใช่ไหมครับใช่ค่ะแต่ในภาพเนี้ยฮาร์เลควินดูนิ่งมากสงบแต่ก็แฝงความเศร้าหมองดูเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่หรืออาจจะเหนื่อยนั่นสิค่ะการตีความส่วนใหญ่ก็จะมองว่ามันเชื่อมโยงกับสภาวะของศิลปินเองหรืออาจจะสะท้อนถึงคนในยุคนั้นยุคหลังสงครามที่ข้างนอกอาจจะดูเหมือนปกติแต่ข้างในมันอาจจะยังบอบช้ำอยู่ครับแล้วท่าทางล่ะครับอย่างมือที่ประสานกันไว้ตรงหน้าตักมันมีความหมายอะไรพิเศษไหมครับหรือว่าเป็นการครุ่นคิดเฉยตรงนี้ก็ตีความกันไปได้หลายอย่างค่ะบ้างก็ว่าเหมือนพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองเก็บความรู้สึกไว้ข้างในๆหรืออาจจะมองว่าเป็นการรอคอยอะไรบางอย่างหรือแค่เป็นการครุ่นคิดแบบเงียบๆก็ได้ค่ะมันก็สอดคล้องกับสีหน้าท่าทางโดยรวมนะครับถ้าเราลองเชื่อมโยงกับองค์ประกอบอื่นๆในภาพนะคะพวกเทคนิคต่างๆเนี่ยมันก็ส่งเสริมอารมณ์นี้หมดเลยอย่างการใช้สีชมพูฟ้าน้ำตาลอ่อนๆมันเป็นโทนสีที่นุ่มนวลไม่ฉูดฉาดเลยถ้าเทียบกับงานยุคก่อนๆของเขาจริงด้วยครับดูสงบกว่ามากใช่ค่ะหรือแสงในภาพก็นุ่มนวลไม่ได้ใช้คอนทราสต์จัดๆแบบพวกบาโรกพื้นหลังก็เรียบๆคล้ายๆฉากละครเวทีอ๋อทำให้ตัวละครเด่นขึ้นมาใช่ค่ะทำให้เด่นแต่ในขณะเดียวกันก็ดูโดดเดี่ยวเหมือนกันนะคะแล้วมีจุดหนึ่งที่ผมสังเกตคือเรื่องฝีแปลงที่บางจุดมันดูเหมือนยังวาดไม่เสร็จดีหรือดูหยาบๆหน่อยอันนี้คือเขาตั้งใจหรือเปล่าครับนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าเป็นความตั้งใจนะคะการที่เขาทิ้งร่องรอยฝีแปรงหยาบๆหรือบางส่วนที่ดูเหมือนยังไม่สมบูรณ์เนี่ยอาจจะเป็นการสื่อว่าชีวิตจริงๆหรือสภาวะข้างในของเรามันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบหรือขัดเกลาจนไร้ที่ติเสมอไปมมันมีความไม่แน่นอนความเปราะบางบางอย่างอยู่
ซึ่งมันก็เข้ากันได้ดีกับอารมณ์เศร้าๆหรือความรู้สึกซับซ้อนที่ภาพนี้พยายามจะสื่อออกมาค่ะโหชัดเจนเลยครับแสดงว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ปิกัสโซกำลังใช้ภาพฮาร์ลีควินเนี่ยไม่ใช่แค่การวาดรูปตัวตลกธรรมดาแต่เหมือนการสำรวจเข้าไปในจิตใจตัวเองในช่วงที่ชีวิตเขากำลังเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่เลยทั้งเรื่องการเป็นพ่อครั้งแรกการมีชีวิตที่มั่นคงขึ้น ใช่ค่ะแต่ในขณะเดียวกันก็ยังแบกรับความรู้สึกที่มันซับซ้อน ความเศร้า ความเหนื่อยล้าบางอย่างเอาไว้ข้างใน แล้วก็ถ่ายทอดออกมาผ่านงานศิลปะชิ้นนี้ ที่ภายนอกดูนิ่งๆ แต่ข้างในนี่ส่งพลังมาก ถูกต้องเลยค่ะ สรุปสั้นๆก็คือ ภาพนี้เป็นการผสมผสานที่ฉลาดมากๆ ระหว่างเทคนิคคลาสสิกที่ปิกัสโซช่ำชองอยู่แล้ว กับการใช้สัญลักษณ์ที่สื่อความหมายได้ลึกซึ้งหลายชั้น และที่สำคัญคือการสำรวจอารมณ์ความรู้สึกข้างในของศิลปินเอง ในช่วงเวลาที่ทั้งโลกและตัวเขาเองกำลังปรับตัวครั้งใหญ่หลังสงคราม มันเหมือนเป็นไดอารี่ส่วนตัวที่เล่าผ่านภาษาศิลปะที่เป็นสากลเลยค่ะ เป็นการวิเคราะห์ที่ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นมากจริงๆครับขอบคุณมากครับทีนี้ก่อนจะจบกันไปผมมีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจชวนให้เราคิดต่อนิดหนึ่งนะครับคือการที่ศิลปินที่ยิ่งใหญ่ระดับปิกัสโซเนี่ยเขาเลือกใช้หน้ากากหรืออัตลักษณ์อื่นอย่างตัวฮาร์เลควินในการถ่ายทอดความรู้สึกส่วนตัวที่มันซับซ้อนมากๆมันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของความคิดสร้างสรรค์หรือวิธีที่มนุษย์เราใช้ในการแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริงซึ่งบางทีการแสดงออกผ่านหน้ากากหรือผ่านใบหน้าของคนอื่นมันอาจจะเปิดเผยความจริงข้างในได้ดีกว่าการแสดงออกโดยตรงหรือเปล่าครับ